คิดว่า Osmo 360 รุ่นแรกเนี่ยทำได้เยอะแล้วนะคะรุ่นนี้เนี่ย DJI อัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นแบบค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะเพราะว่า DJI Osmo 360 Pro เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่จาก 8K 50 เฟรมมาเป็น 8K 60 เฟรมนะคะรอบนี้เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้แถมยังอัปเดต Slow Motion ค่ะเป็น 4K 240 เฟรม Dynamic Range ก็กว้าง 14.5 สต็อปและยังเพิ่ม AI นะคะที่ช่วยตามตัวแบบได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะรุ่นนี้เนี่ยจะอัพจาก Osmo 360 เดิมได้ยังไงเนี่ยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้พลอยจะมาสรุปให้ฟังค่ะก่อนจะไปดูฟีเจอร์กันนะคะฝากกดติดตามช่อง Easy Mall ไว้ด้วยนะเดี๋ยวมีกล้องแล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยพลอยจะมาอัปเดตให้ดูกันแบบเข้าใจง่ายค่ะเปิดตัวแล้วนะคะกับ DJI Osmo 360 Pro ค่ะกล้อง 360 องศารุ่นใหม่ที่รอบนี้เนี่ยไม่ได้อัปเกรดแค่เรื่องคุณภาพภาพนะคะแต่เหมือน DJI พยายามทำให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นด้วยทั้งการถ่ายแอคชั่นถ่ายกลางคืนแล้วก็เป็นการตัดต่อไปจนถึงเรื่องเลนส์นะคะเพราะว่าจุดเด่นของกล้อง 360 องศาคือเราสามารถถ่ายทุกอย่างรอบตัวมาก่อนแล้วค่อยมาเลือกมุมทีหลังได้ค่ะแต่สิ่งที่ตามมานะคะคือเรื่องไฟล์ค่อนข้างใหญ่ต้องใช้เวลารีเฟรมแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยที่นูนออกมาทั้ง2ด้านเนี่ยเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะก็มีหลายอย่างที่เข้ามาช่วยแก้ตรงนี้ค่ะเริ่มจากเรื่องภาพกันก่อนเลย Osmo 360 Pro เนี่ยนะคะใช้เซ็นเซอร์คู่แบบ Square CMOS ขนาด 1/1.1 นิ้วค่ะโดยพื้นที่นะคะรับภาพสำหรับการถ่าย 360 องศาเทียบเท่ากับเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ 360 องศาแบบ Native ได้สูงสุด 8K 60 เฟรมจากรุ่นเดิมนะคะที่ทำได้ 8K 50 เฟรมค่ะเฟรมเรทที่เพิ่มมาเนี่ยนะคะจะช่วยให้ภาพเคลื่อนไหวได้ดูลื่นแล้วก็สมูทยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะเวลาถ่ายกีฬาขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่ากิจกรรมที่เคลื่อนไหวเร็วๆนะคะแล้วก็ยังมีเฟรมเนี่ยให้เอาไปเล่น slow motion ได้มากขึ้นด้วยค่ะ Dynamic Range นะคะก็อัพจาก 13.5 สต็อปนะมาเป็น 14.5 สต็อปค่ะซึ่งสำคัญกับกล้อง 360 องศามากนะคะเพราะว่ากล้องเนี่ยกำลังถ่ายทุกทิศทางไปพร้อมกันด้านหนึ่งเนี่ยอาจเจอแดดเต็มๆอีกด้านเนี่ยอาจจะอยู่ในเงานะคะรุ่นนี้ก็สามารถจัดการ exposure ค่ะของเลนส์หน้าแล้วก็เลนส์หลังแยกกันได้นะคะช่วยเก็บรายละเอียดบริเวณที่สว่างและเงาในซีนที่แสงต่างกันเนี่ยได้ดีขึ้นค่ะไม่ต้องเลือกเลยนะคะว่าอยากเก็บฟ้าหรือว่าอยากเก็บรายละเอียดในเงาอย่างใดอย่างหนึ่งส่วนการถ่ายกลางคืนค่ะรอบนี้มี AI Super Night 2.0 ค่ะใช้รูรับแสง f1.9 นะคะร่วมกับระบบ AI ลดน้อยตัวใหม่ค่ะช่วยให้ภาพเนี่ยนะคะในที่แสงน้อยดูสะอาดสว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบถ่ายไนท์ไรท์นะคะเดินถ่ายเมืองงานอีเวนต์หรือว่าซีนที่มีแบบว่าทั้งไฟสว่างกับพื้นที่มืดอยู่ในเฟรมเดียวกันฟีเจอร์นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกจุดที่น่าสนใจค่ะแล้วก็เห็นความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่คุณภาพจริงนะคะจะดีแค่ไหนตรงนี้เนี่ยต้องรอลองตัวจริงกันอีกทีค่ะอีกเรื่องเนี่ยที่อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะคะคือเรื่อง slow motion นะคะเพราะว่า Osmo 360 Pro เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ 360 องศาได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 240 เฟรมค่ะจากรุ่นเดิมนะคะที่ทำได้สูงสุด 4K 100 เฟรมถ้าเอาไปถ่ายจักรยานมอเตอร์ไซค์คนวิ่งหรือว่ากีฬาเอ็กซ์ตรีมเนี่ยนะคะเราสามารถเก็บจังหวะเร็วๆแล้วเอากลับมา slow motion ได้มากขึ้นค่ะแล้วก็ความสนุกของไฟล์ 360 องศาก็คือต่อให้ตอนที่เราถ่ายเนี่ยนะคะไม่รู้จังหวะสำคัญจะเกิดขึ้นด้านไหนเนี่ยเราก็ยังสามารถนำกลับมารีเฟรมแล้วก็เลือกมุมทีหลังได้นะคะ DJI ยังเพิ่ม AI Frame Interpolation นะคะใน DJI Studio เข้ามาด้วยค่ะถ้าใช้ไฟล์ 8K 60 เฟรมเนี่ยนะคะระบบจะสามารถสร้างเฟรมเพิ่มเพื่อทำ slow motion ได้ค่ะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8 เท่านะคะซึ่ง DJI เนี่ยระบุว่าให้ความรื่นเทียบเท่ากับการขอบจากไฟล์ 360 องศาระดับ 8K 480 เฟรมค่ะส่วน 4K 240 เฟรมนะคะสามารถนำไป slow motion ได้สูงสุดอยู่ที่ 64 เท่าใน workflow ที่รองรับค่ะตรงนี้นะคะทำให้สายแอคชั่นสามารถเล่นกับจังหวะภาพได้หลากหลายยิ่งขึ้นถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะคะรุ่นนี้ถ่าย 360 องศาได้สูงสุดอยู่ที่ 120 ล้านพิกเซลHDR ข้อดีเลยคือถ่ายทุกอย่างรอบตัวเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาเลือก composition หรือว่าขอบเป็นภาพปกติทีหลังได้ความละเอียดที่สูงเนี่ยนะคะก็ช่วยให้เรารีเฟรมหรือว่าขอบเนี่ยยังเหลือรายละเอียดให้ใช้งานมากขึ้นส่วนงานที่ต้องเอาไฟล์ไปแต่งสีต่อรุ่นนี้ก็รองรับ 10 บิตแล้วก็ D-Log M ค่ะโดยวิดีโอทุกฟอร์แมตรองรับสีแบบ 10 บิตทำให้มีข้อมูลสีนะคะให้ปรับต่อได้มากขึ้นและถ้าใช้งานร่วมกับ DJI ตัวอื่นที่ถ่าย D-Log M อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็ช่วยให้การแมทสีของฟุตเทจไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
แต่ฟีเจอร์ที่พลอยว่าน่าสนใจมากนะคะคือคนที่เคยรู้สึกว่าถ่ายกล้อง360องศาสนุกแต่กลับมาตัดต่อแล้วเหนื่อยมากเนี่ยก็คือ Spotlight Follow ค่ะปกติแล้วนะคะเวลาเราถ่ายไฟล์360องศาเนี่ยต้องกลับมารีเฟรมแล้วก็ใส่ตัวคีย์เฟรมให้มุมกล้องเนี่ยนะคะคอยตามตัวแบบเองแต่ฟีเจอร์นี้นะคะ AI เนี่ยเขาจะช่วยแท็กให้เราเลยค่ะแล้วก็เลือกตัวแบบให้อยู่กลางเฟรมอัตโนมัตินะคะถึงกล้องเนี่ยจะหมุนหรือว่าเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆก็ตามและสามารถ Export ออกมาเป็นวิดีโอปกติสูงสุดได้ที่ 4K 30 เฟรมค่ะเหมาะมากกับการถ่ายตัวเองเดินบอกหรือว่าใช้เซลฟี่สติ๊กแล้วก็อยากลดเวลาตัดต่อนะคะใน DJI Mimo ค่ะก็มี Smart Editing นะคะเข้ามาช่วยอีกหลายอย่างเลยค่ะทั้งเรื่องไฮไลท์จากคลิปให้อัตโนมัติสร้าง Camera Movement นะคะใช้เทมเพลตหรือว่า One Tap Edit เนี่ยที่ในแอปเนี่ยเขามีนะคะมาช่วยวิเคราะห์ฟุตเทจค่ะแล้วสร้างคลิปให้ได้เลยนะคะถ้าเป็นคลิปเที่ยวคลิปช็อตวิดีโอเนี่ยแล้วเราอยากถ่ายลงเร็วก็ไม่ต้องกลับมานั่งทำเองทุกขั้นตอนแล้วค่ะอันนี้เขาก็ทำให้ครบจบนะคะใครต้องการตัดต่อจริงจังเนี่ยก็ยังมี DJI Studio ค่ะแล้วก็ปลั๊กอินนะคะสำหรับ DaVinci Resolve ค่ะให้เอาไฟล์เนี่ยนะคะไปทำงานต่อได้เรื่องการส่งไฟล์เข้ามือถือเนี่ยก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าเขามี NFC Quick Connect นะคะถ้ามือถือรองรับ NFC อยู่แล้วเนี่ยนะคะตัว DJI Mimo เนี่ยแค่แตะกับมือถือเราก็เชื่อมต่อเข้าได้ทันทีเลยค่ะจากนั้นสามารถดูไฟล์โอนไฟล์หรือว่าเข้าไปตัดต่อได้เลยนะคะเหมาะกับคนที่ถ่ายเสร็จแล้วอยากเอาคลิปเข้าลงโซเชียลมีเดียทันทีค่ะอีกจุดที่สายแอคชั่นนะคะน่าจะชอบกันมากคือเรื่องเลนส์ค่ะเพราะว่าเลนส์ Fish Eye ของกล้อง360องศาเนี่ยจะนูนออกมาทั้ง2ด้านนะเวลาเอาไปติดกับตัวรถจักรยานหรือว่าถือเซลฟี่สติ๊กเนี่ยก็มีโอกาสที่โดนกระแทกแล้วก็เป็นรอยได้ง่ายกว่ากล้องทั่วไปค่ะรอบนี้ DJI เลยเพิ่มตัวโคตติ้งนะคะที่ทนรอยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเลนส์สามารถถอดเปลี่ยนได้แล้วค่ะถ้าเลนส์เกิดความเสียหายนะคะก็สามารถจัดการเฉพาะส่วนได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับกล้องที่ซื้อมาเพื่อเอาไปลุยจริงๆเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่อัปเกรดแบบมีประโยชน์มากๆค่ะตัวกล้องหนักอยู่ที่ประมาณ183 กรัมนะคะและมีความจุในตัวอยู่ที่105 กิกะไบต์เพราะฉะนั้นค่ะถ้าวันไหนที่เราไม่ได้เอา micro SD ไปเนี่ยนะคะก็ยังสามารถหยิบขึ้นมาถ่ายได้ทันทีค่ะส่วนการกันน้ำเนี่ยนะคะตัวกล้องเนี่ยกันน้ำได้สูงสุดอยู่ที่10 เมตรโดยไม่ต้องใส่เคสเลยค่ะและถ้าต้องการลงลึกกว่านั้นเนี่ยนะคะก็สามารถใส่เป็นตัวเคสกันน้ำของเขาได้นะสูงสุดอยู่ที่50 เมตรค่ะถ้าจะถ่ายใต้น้ำจริงจังเนี่ยนะคะ DJI ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวเคสนะเพราะว่ารูปทรงของ Lens Fish Eye เนี่ยนะคะอาจทำให้เกิด distortion ค่ะหรือว่า stitching error ในใต้น้ำได้นะคะเรื่องแบตเตอรี่ก็สามารถถ่าย 8K 30 เฟรมต่อเนื่องได้สูงสุดประมาณ100 นาทีค่ะภายใต้เงื่อนไขในการทดสอบของ DJI แล้วก็ Fast Charge เนี่ยจาก0 ถึง 80 ได้ประมาณ22 นาทีถ้าต้องการถ่ายยาวกว่านั้นเนี่ยนะคะยังมีตัวแบตเสริมนะที่ช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มเวลาในการใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่180 นาทีค่ะเหมาะกับพวกทริปยาวๆนะคะหรือว่ากิจกรรมที่ไม่อยากหยุดเปลี่ยนแบตบ่อยๆเรื่องเสียงค่ะตัวกล้องมีไมค์มาให้ทั้งหมด4ตัวพร้อมระบบกันลมนะคะแล้วก็รองรับ Osmo Audio ค่ะทำให้เชื่อมต่อไมค์ DJI รุ่นที่รองรับอย่าง DJI Mic 3 หรือว่า DJI Mic Mini 2 เนี่ยนะคะเข้ากับกล้องได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องใส่ตัว receiver เลยค่ะถ้าถ่ายวอล์กหรือว่าพูดหน้ากล้องเนี่ยก็ช่วยให้ชุดถ่ายเนี่ยเล็กแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นและยังสามารถบันทึกเสียงจากไมค์บนตัวกล้องไว้เป็นเสียงบรรยากาศได้พร้อมกันด้วยค่ะสรุปง่ายๆเลยนะคะ DJI Osmo 360 II เนี่ยนะคะรอบนี้เนี่ยไม่ได้อัปเกรดแค่จาก 8K 50 เฟรมมาเป็น 8K 60 เฟรมแต่สิ่งที่เห็นชัดเลยคือ DJI ค่ะทำให้กล้องพร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งเรื่อง Dynamic Range 14.5 สต็อป Slow Motion 4K 240 เฟรม AI Super Night 2.0 นะคะสำหรับถ่ายกลางคืนแล้วก็ Spotlight Follow ค่ะที่ช่วยตามตัวแบบนะคะแล้วก็ NFC ค่ะที่ทำให้เราเนี่ยลงไฟล์เข้ามือถือได้เร็วขึ้นและโดยเฉพาะเลนส์นะคะที่สามารถเปลี่ยนได้แล้วด้วยค่ะจากข้อมูลที่เปิดตัวมานะคะรุ่นนี้เหมาะกับทั้งสายแอคชั่นทราเวลวอล์กจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนที่ชอบข้อดีของกล้อง360องศาที่ถ่ายทุกมุมเก็บไว้ก่อนค่ะแล้วค่อยมาเลือกทีหลังได้นะคะส่วน 8K 60 เฟรมเนี่ยตัวจริงเนี่ยจะต่างจากรุ่นเดิมแค่ไหนหรือว่าตัว AI Super Night เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างยังไงก็รอติดตามรีวิวเต็มจากช่อง EasyMod ได้เลยนะคะวันนี้พลอยขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ